นี่ห่าวนี่ห่าวสวัสดีจากเมืองชิงเต่าของสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะไทยจอยจะพาเข้าไปบุกในร้านซีฟู้ดชื่อดังของเมืองชิงเต่าที่นี่ค่ะภายในร้านนะคะนอกจากจะบรรยากาศดูดีเหมาะสำหรับการที่จะมาดินเนอร์มา enjoy eating กันแล้วจุดเด่นของร้านนี้นะคะเขาก็ชื่อดังในเรื่องของอาหารทะเลสดๆแล้วก็มีการปรุงกันแบบสดๆให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นกันไปเลยว่าอาหารที่เนี่ยคุณภาพดีรสชาติเด็ดกันขนาดไหนแต่ว่ากรรมวิธีการกินแล้วก็สไตล์การกินของคนที่เนี่ยก็แลดูจะแตกต่างจากของเมืองไทยบ้านเรานะคะแต่ว่าจะเป็นยังไงบ้างนั้นไปชมบรรยากาศในร้านกันก่อนเลยดีกว่าค่ะสำหรับกรรมวิธีแล้วก็สไตล์การกินอาหารซีฟู้ดของร้านนี้นะคะเขาก็จะมีหม้อต้มเนี่ยอยู่ด้านล่างแบบหม้อสุกี้บ้านเราเขาก็จะใส่น้ำซุปใส่เต้าหู้ใส่ผักใส่เมนูหลากหลายต่างๆเนี่ยลงไปต้มก่อนค่ะเสร็จแล้วเขาก็จะมีหม้อที่เป็นหม้อสำหรับนึ่งเนี่ยนะคะวางทับไปด้านบนเสร็จแล้วก็จะเอาอาหารทะเลทุกสิ่งอย่างเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาสดๆเลยเนี่ยนะคะใส่ลงไปค่ะเห็นไหมคะกุ้งยังเต้นอยู่เลยแล้วก็ปิดฝาเอาไว้รอเวลาแป๊บหนึ่งเอาละค่ะพอสุกได้ที่ปุ๊บเปิดฝาออกมาปั๊บกินได้เลยค่ะเนื้อค่อยๆไล่เขาไม่ต้องอันนี้นะกินผักเคียงก่อนหน้าตาเราสะอาดแล้วไม่ต้องใช้อันนั้นคือเป่าหูเหรอใช่ไหมอันนี้คือหอยเป๋าฮื้อก็รีบมามั้งถ้าตัวรอดได้กุ้งใหญ่ขึ้นมาจ้าแล้วเดี๋ยวเราก็จะกินแก้วกับเบียร์มีชื่อดังของเมืองนี้เบียร์ชิลล์แล้วอันนี้โนอันนี้ล่ะโนแต่อันนี้มันเป็นเยลลี่นะอะไรคือเยลลี่โอเคเนี่ยต้องทำให้มันละลายเยลลี่มันคืออะไรอ่ะบะหมี่เหรอนูเดิลค่ะน่าจะเป็นบะหมี่ค่ะ